โดยปกติแล้วถ้าเราปรับแสงปรับสีให้กับวิดีโอมันก็จะไปมีผลกับเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอเราสามารถเลือกปรับแต่งเฉพาะจุดได้ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนสีดอกไม้ด้วยการใช้เครื่องมือควอลิไฟเออร์ในโปรแกรม DaVinci Resolve 16แบบง่ายๆกันครับตอนนี้ผมมีวิดีโอที่อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นผมจะเพลย์แบ็กวิดีโอต้นฉบับให้ดูกันก่อนครับและโจทย์ในวันนี้ก็คือผมจะเปลี่ยนสีดอกไม้สีม่วงเนี่ยให้เป็นสีอื่นขั้นตอนในการทำอันดับแรกครับให้ไปที่หน้า Color ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้า Color แล้วเดี๋ยวผมจะไปปิดหน้าต่างคลิปตรงนี้เพื่อให้ผมได้พื้นที่ในการทำงานมากขึ้นนะครับก่อนอื่นเลยผมจะลองปรับแสงปรับสีให้กับคลิปนี้แล้วมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะมาที่ Color View ฝั่งนี้ครับซึ่งใน Color View เองเนี่ยเราสามารถเลือกเครื่องไม้เครื่องมือตามที่เราต้องการได้เลยนะครับตอนนี้ผมจะเลือกไว้ที่ Primary View ก่อนต่อไปผมจะมาที่ Offset ครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีให้ดูครับผมจะคลิกแล้วก็ลากไปตอนนี้จะเห็นว่าสีที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันไปกระทบกับเนื้อหาวิดีโอทั้งหมดแต่ในโจทย์ของวันนี้เราต้องการที่จะเปลี่ยนเฉพาะดอกไม้ก่อนอื่นผมจะรีเซ็ตค่าที่ผมทำไปก่อนหน้านี้ครับผมจะคลิกตรงลูกศรย้อนกลับตรงนี้ครับการคลิกตรงสัญลักษณ์ลูกศรเหมือนหมุนย้อนกลับเนี่ยมันก็คือการรีเซ็ตเฉพาะล้อนั้นๆ นะครับถ้าสมมติว่าผมต้องการที่จะรีเซ็ตทุกล้อเนี่ยผมสามารถมากดตรงนี้ได้เช่นกันต่อไปเราจะมาเริ่มขั้นตอนในการปรับสีดอกไม้ครับหลักการในการทำครั้งนี้คือเราจะใช้เครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่าเครื่องมือควอลิไฟเออร์เพื่อทำการเลือกเฉพาะส่วนสีม่วงแล้วก็ปรับแต่งเฉพาะจุดนี้อันดับแรกให้มาที่เครื่องมือควอลิไฟเออร์ตรงนี้ครับมันจะเป็นเหมือนหลอดดูดสีให้กดเข้าไปทีหนึ่งนะครับต่อไปครับให้มาที่หน้าจอแสดงผลตรงนี้ครับฝั่งมุมซ้ายบนเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ชื่อว่าเครื่องมือไฮไลท์ให้เรากดเข้าไปการกดเครื่องมือไฮไลท์เนี่ยเราจะกดเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าเราได้ select ในส่วนไหนไปบ้างต่อไปครับให้มาที่ selection range ตรงนี้ครับมันจะมี picker อยู่3อันให้เลือกอันแรกนะครับแล้วให้เรานำเมาส์เนี่ยมาคลิกที่ดอกไม้แล้วก็ลากถูไปได้เลยจะเห็นว่าผมจะค่อยๆถูแล้วก็เลือกสีเพิ่มเข้ามาครับในกรณีที่เราถูพลาดครับถูแล้วหลุดออกมาข้างนอกมันก็จะเป็นการ select สีอื่นเพิ่มขึ้นมาเราสามารถเริ่มคลิกที่ดอกไม้แล้วทำใหม่ได้เช่นกันในกรณีที่เราคลิกแล้วพลาดออกมาถ้าสมมติว่าเราไม่อยากเลือกใหม่ให้เรามาที่ selection range ครับแล้วก็มาตรง picker ที่เป็นเครื่องหมายลบตรงนี้ครับให้คลิกแล้วก็ลบออกได้หรือเราอยากจะเพิ่มสีหรือเพิ่มจุดที่จะ select มากขึ้นก็มากดที่เครื่องหมาย picker ตัวบวกนี้ครับมันก็จะเพิ่มเข้ามาได้เราสามารถปรับแต่ง range ในการเลือกได้นะครับโดยมาที่แถบสีฝั่งนี้ครับให้เราปรับแต่งเอาตามที่เราต้องการได้เลยโอเคสมมุติว่าผมพอใจกับจุดที่ผมเลือกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปปิดเครื่องมือไฮไลท์ที่มุมซ้ายบนหลังจากนั้นเราจะไปปรับสีกันนะครับผมก็จะมาที่วงล้อ Primary View เหมือนเดิมครับผมจะลองลากให้ดอกไม้เนี่ยกลายไปเป็นสีแดงจะเห็นว่าตอนนี้ดอกไม้ของเราเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองเพลย์แบ็กดูผลลัพธ์ที่เราทำกันครับตอนนี้ถ้าเรามาดูโหนดฝั่งขวามือเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะแสดงจุดที่เราselectไว้ถ้าสมมุติผมจะปิดมันเพื่อดูความแตกต่างระหว่างก่อนทำและหลังทำผมก็จะกดปุ่ม Ctrl D นะครับอันนี้ปิดนะครับอันนี้เปิดตอนนี้ก็จะเห็นว่าเราได้เปลี่ยนสีดอกไม้ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งการเลือกสีครั้งแรกเนี่ยถ้าเราเลือกแล้วละเอียดเนี่ยมันก็จะไม่มีสีหลุดออกมาแบบที่ผมทำนะครับเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเปลี่ยนสีดอกไม้ด้วยการใช้เครื่องมือควอลิไฟเออร์ที่อยู่ในโปรแกรม DaVinci Resolve 16เราสามารถนำหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในการปรับแต่งสีท้องฟ้าปรับแต่งสีน้ำหรือจุดอื่นๆตามที่เราต้องการได้เช่นกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ